นานาชาติกำลังจับตาอย่างใกล้ชิดต่อสถานการณ์ความรุนแรงในรัฐยักษ์ไข่นะครับที่ทำให้มีชาวโรฮิงญาอพยพเกือบ 400,000 คน โดยในวันนี้นะครับมีท่าทีจากหลายประเทศได้แสดงความกังวลแล้วก็หวังให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติขณะที่เลขาธิการสหประชาชาติที่ถึงแม้จะไม่ได้พูดคำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่ก็ระบุนะครับว่าอาจไม่มีคำใดที่ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้มากกว่าคำนี้อีกแล้วครับ Do you believe this is ethnic cleansing? Well, I would answer your question with another question. When 1/3 of the Rohingya population had to flee the country, can you find a better word to describe it? นี่เป็นคำตอบของนายอันโตนิโอ กูเตเลสเลขาธิการสหประชาชาติต่อคำถามของผู้สื่อข่าวว่าเห็นด้วยหรือไม่กับการใช้คำว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวโรฮิงญานอกจากนี้นายกูเตเลสยังเรียกร้องให้นานาชาติส่งความช่วยเหลือพร้อมแสดงความกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยประณามกลุ่มติดอาวุธโรฮิงญาที่ใช้ความรุนแรงขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้รัฐบาลพม่ายุติการใช้กำลังทางทหารและความรุนแรงอื่นๆขณะที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีมติเห็นชอบให้ออกแถลงการถึงพม่าเป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีหลังเรียกประชุมฉุกเฉินแบบปิดโดยแสดงความกังวลอย่างมากต่อสถานการณ์ในรัฐยะไข่และกังวลถึงรายงานที่ระบุว่ามีการใช้ความรุนแรงระหว่างปฏิบัติการรักษาความสงบเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรอังกฤษประจำสหประชาชาติย้ำว่าท่าทีในครั้งนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการแก้ปัญหาโดยหวังที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงใน 3 ประเด็นหลัก The press elements agreed today are an important first step. They capture the 3 big things that all of us wanted to underline. First of all, that there must be an end to the security operations. Secondly, that there must be full humanitarian access wherever it is needed. And thirdly, that the government of Myanmar has an important obligation in looking to the longer term and implementing the recommendations of the Annan Commission. And I think it is significant as a penholder. ขณะที่จีนก็ได้แสดงความหวังให้สถานการณ์ในรัฐยะไข่กลับมามีเสถียรภาพโดยประชาชนสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ความเห็นของรัฐบาลจีนนี้ก็เกิดขึ้นในช่วงเดียวกับที่หนังสือพิมพ์ Global New Light of Myanmar รายงานอ้างเอกอัครราชทูตจีนประจำพม่าย้ำว่าสถานการณ์ในรัฐยะไข่เป็นประเด็นภายในประเทศที่กองกำลังของรัฐบาลพม่าโจมตีกลุ่มก่อการร้ายที่มีแนวคิดสุดโต่งและจีนก็พร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบส่วนในบังกลาเทศวันนี้คณะทูตจากหลายชาติเดินทางลงพื้นที่ค่ายผู้อพยพโรฮิงญาในเมืองคอกบาซาโดยมีรัฐมนตรีต่างประเทศบังกลาเทศเป็นผู้นำการสำรวจซึ่งเอกอัครราชทูตอิตาลีประจำบังกลาเทศเรียกร้องให้พม่ามอบสถานะพลเมืองให้กับชาวโรฮิงญาซึ่งในตอนนี้นอกจากวิกฤตขาดแคลนอาหารแล้วหลายฝ่ายยังจับตาสุขอนามัยที่ไม่เหมาะสมจนอาจเกิดโรคระบาดในหมู่ผู้อพยพชาวโรฮิงญาที่มีอยู่ถึงเกือบ 400,000 คนจอมพล ดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน